Mercedes-Benz E-Class ข้างนอกหรูภายในแกรนด์ออปชั่นล้นแต่น่าเสียดายที่ปัญหาจุกจิกเขาเยอะไปหน่อย BMW Series 5 ขับขี่ดีมากๆมี BSI แต่ว่าออปชั่นเนี่ยค่อนข้างน่าอายแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีผู้ท้าชิงใหม่เข้ามาในเซกเมนต์นี้แล้วและผมก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับข้อดีและข้อควรระวังของ Lexus ES ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถพอสอ่านได้เลยครับโดยปกติแล้วเนี่ย Lexus เมื่อเทียบกับคู่แข่งในเซกเมนต์ราคาจะแพงกระโดดเลยครับแต่กลับกลายเป็นว่าสำหรับเจ้า ES เนี่ยราคาเขาถูกกว่าระดับหนึ่งเหมือนกันและเมื่อพูดถึงเรื่องราคาถ้าคุณอยากขอโปรโมชั่นรถใหม่หรือว่าซื้อรถดีลเลอร์โปรแรงพร้อมขายเนี่ยให้เข้ามาที่ www.carnet.co.th หรือคลิกลิงก์ด้านขวาบนก็ได้ Lexus ES คือการที่คุณนำบางสิ่งบางอย่างที่ดีอยู่แล้วคุณมองมาแล้วคุณรู้สึกว่าผมทำให้มันดีกว่านี้ได้มันก็เลยออกมาเป็น Lexus ES คันนี้ครับยังไงก็เป็นงานดีไซน์จากคนญี่ปุ่นแท้ๆและเขาก็ไม่ละอายใจด้วยครับที่ของเขาเนี่ยมีอัตลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่นสูงมากๆเหมือนมีดเล่มนี้ฮะที่ดูยังไงก็มาจากงานฝีมือของช่างญี่ปุ่นปกติผมจะไม่ชอบพวกวัสดุโครเมียมรอบคันเลยครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ยผมถือว่าได้ใจผมไปเลยคุณจะได้กริลหน้าที่ดูทั้งใหญ่และมีรสนิยมสูงไฟหน้า Adaptive ทั้งไฟสูงไฟต่ำและเลี้ยวตามโค้งให้ด้วยล้อแม็กขนาด18นิ้วสไตล์ Aero Wheel ไฟเบรก LED 3 เส้นเนี่ยผมก็ชอบมากๆเลยครับและมันดูเหมือนกับว่ามีโป่งล้อปลอมๆออกมาด้วยตรงนี้เนี่ยทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นเยอะมากๆครับสัดส่วนประตูที่ยาวของคันนี้ทำให้รถดูเหมือนรีโมขึ้นเหมือนกันและ Lexus เนี่ยเขาก็ทำอะไรที่ญี่ปุ่นมากๆเลยนะฮะก็ลองนึกสภาพดูว่าตอนที่คุณมี Easy Pass ใช้แล้วเนี่ยคุณก็ไม่อยากจะกลับไปจ่ายเงินสดใช่ไหมฮะเพราะว่ามันทั้งสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่า Lexus เลยมีเจ้านี่ฮะสิ่งที่เขาเรียกว่า Lexus Card Key ก็คำเตือนนะครับอันนี้ไม่ใช่ของจริงผมขอของจริงจาก Lexus ไปแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เก็บกุญแจสำรองไว้ที่เขาแต่ก็ไม่เป็นไรคอนเซปต์ของมันก็คือเสียบมันในกระเป๋าหรือว่าหลังเคสมือถือก็ได้นะครับผมแล้วคุณก็ไปที่รถเปิดออกเข้าไปนั่งและสตาร์ทรถได้เลยครับเข้ามาดูภายในธีมความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังสูงอยู่บรรยากาศภายในของ Lexus ES คันนี้เนี่ยให้บรรยากาศความรื่นรมเหมือนห้องชงชาแบบชาชิตสึของญี่ปุ่นเลยครับดีไซน์ลวดลายและการจัดวางภายในที่ไม่แข็งเหมือนในรถเยอรมันคู่แข่งด้ามจับประตูที่ไร้กรอบและการเลือกใช้วัสดุที่เป็นลายไม้สลับกับโลหะและหนังเนี่ยให้ความรู้สึกที่พรีเมียมมากๆเลยครับและข้างๆที่เป็นที่พักแขนคุณจะเห็นว่าวัสดุทั้งแผ่นนี้ถูกหุ้มหนังมาทั้งหมดและมันนุ่มเอามากๆเช่นเดียวกับเบาะนั่งในคันนี้เลยครับนาฬิกาอนาล็อกเนี่ยที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกสุดๆและที่จะเป็นไฮไลท์สำคัญของเจ้า Lexus ES คันนี้ก็คือพื้นที่โดยสารด้านหลังครับเพราะว่ามันนั่งดีกว่า Series 5 และ E-Class เอามากๆแต่นี่ไม่ใช่สารคดีรถเพราะ ES คันนี้ก็ยังมีเรื่องจุกจิกอยู่เยอะพอสมควรแต่บางอย่างเนี่ยก็คลาสสิกจนย้อนยุคไปเลยฮะยกตัวอย่างเช่นรูเสียบ AUX ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ช่องใส่ DVD CD เนี่ยก็ยังมีให้นะครับ
แล้วก็วัสดุออกแบบปุ่มต่างๆตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเก่าแก่มากๆเลยและจุดอ่อนที่มีใน Toyota เนี่ยก็ยังถูกส่งทอดมาใน Lexus คันนี้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นแผงจอ TFT ที่เราเคยบ่นไปแล้วใน Camry และ Altis ว่าตัวอักษรมันไม่ชัดเท่าไหร่และใน Lexus ES คันนี้ก็ยังเป็นเหมือนกันครับพลาสติกตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นพลาสติกที่แข็งที่สุดที่ผมเคยจับในเซกเมนต์นี้เลยฮะในรถเยอรมันถาดวางโทรศัพท์จะถูกบังด้วยที่วางแก้วแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะผมนึกว่ามันต้องรับสภาพแบบนี้อยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยคุณจะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรจนกระทั่งมีคนมาหยิบยื่นให้คุณดูอย่าง Lexus คันนี้ฮะมีที่วางแก้ว2ช่องแบบแยกกันมีช่องแรกอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีช่องข้างในที่ลึกมากๆแถมว่าถ้าเกิดว่าคุณมีของที่แก้วที่ไม่สูงมากเนี่ยคุณสามารถกดสวิตช์เปิดชั้นวางออกมาวางให้มันสูงขึ้นจับถือง่ายขึ้นด้วยทีนี้เนี่ยพูดถึงที่วางมือถือด้านในเรามี wireless charger ที่เก็บดีมากๆก็วางไว้แบบนี้แล้วก็สามารถชาร์จได้เลยแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยก็คือการที่เขามีช่องวางมือถือที่ไม่ถูกเกะกะคือช่องวางมือถือที่สะดวกมากๆหยิบเข้าหยิบออกเนี่ยฮะคุณดูฮะเรื่องง่ายๆแค่นี้ฮะแต่ทำให้ชีวิตคุณสะดวกขึ้นเยอะมากๆและพื้นที่สัมภาระคันนี้สำหรับด้านท้ายรถของคันนี้นะครับสามารถเปิดได้เป็นระบบไฟฟ้ามี hand free access ด้วยเตะเข้าไปที่ด้านล่างเลยฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยกว้างใหญ่ยาวแล้วก็ลึกมากๆเลยนะครับผมแต่น่าเสียดายที่รถคันนี้เนี่ยไม่สามารถพับเบาะหลังได้เพราะว่าชิ้นส่วนตรงเบาะหลังเนี่ยเขาเอาไปใส่เป็น V-brace ไปแล้วช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแชสซีแต่ที่ผมชอบเกี่ยวกับความทนทานของรถญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ฮะคือมอเตอร์ไฟฟ้าของฝาท้ายเนี่ยมันไม่ขัดกับแรงมือซึ่งทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทนทานมากเพราะว่ามันมีบางกรณีครับที่เราไปสนามบินคุณยางเขาเปิดเช็คของเสร็จแล้วเนี่ยเขาปิดลงมาปั้งแบบนี้เลยรถบางคันที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าขัดอยู่หรือสวนอยู่เนี่ยทำให้ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถพังได้ง่ายๆตรงนี้เนี่ยดีมากๆเลยครับเราพูดกันตรงๆเลยดีกว่าครับเจ้า ES 300h คันนี้เนี่ยถ้าคุณอ่านสเปคชีทมันแทบไม่ต่างอะไรกับเจ้า Camry เลยครับไม่ว่าจะเป็นแชสซีเครื่องเกียร์หรือไอ้แผงจอที่ผมบ่นไปเมื่อกี้เนี่ยก็ยกมาจาก Camry แท้ๆเลยครับแต่มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้คันนี้เนี่ยขับไม่เหมือน Camry เลยครับถ้าคุณเคยขับ Camry เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าการเก็บเสียงมันแย่ขนาดไหนแต่ว่ามันจะไม่มาเป็นปัญหาใน Lexus ES คันนี้แน่นอนเพราะว่าพื้นของรถคันนี้เนี่ยมีฉนวนเก็บเสียงถึง 93% ของทั้งพื้นที่พื้นรถและยังมี Active Noise Cancelling คอยหักล้างคลื่นเสียงที่เข้ามาในตัวรถทั้งเกียร์ CVT เนี่ยฮะที่ถูกจูนมาให้ไวแล้วก็รู้สึกดีมากๆถ้าคุณเปลี่ยนผ่าน Paddle Shifter ให้ความไวได้พอๆกับเกียร์อัตโนมัติ Steptronic ที่อยู่ใน BMW Series 5 เลยฮะช่วงล่างใน Camry จะเป็นช่วงล่างที่ให้ความมั่นใจชวนเล่นโค้งเอามากๆแต่ของ Lexus เนี่ยเขาได้เพิ่มแล้วก็พัฒนาทำให้ช่วงล่างของคันนี้เนี่ยเวลาเราขับไปเนี่ยครับการรีบาวของช่วงล่างการผ่อนตัวคืนของช่วงล่างเนี่ยรู้สึกสมูทแล้วก็ดีมากๆเก็บหลุมใหญ่ๆได้ดีและความสากของถนนเนี่ยแทบจะรู้สึกได้ยากมากๆเลยครับส่วนถ้าอยากเพิ่มอารมณ์ให้มันสปอร์ตขึ้นคันนี้มันก็พอทำได้ครับก็สามารถเปลี่ยนได้ที่แทนด้านบนนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบท่วงท่าตรงนี้มากแล้วก็การที่มันตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนสปอร์ตโหมดหรือว่าเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องละสายตาออกจากถนนด้วยนะสามารถยื่นมือออกมาเปลี่ยนได้เลยและเมนูมันอยู่ตรงหน้าเราเวลาเราปรับไปเป็นโหมดสปอร์ตเจ้าจอ Driver Cockpit เนี่ยก็จะเปลี่ยนดีไซน์คล้ายกับ Lexus LFA แต่ว่าคุณเนี่ยจะไม่อยากขับคันนี้แบบ Lexus LFA แน่นอนครับเพราะว่าเกียร์ CVT เนี่ยถ้าคุณเค้นและคันรอบเครื่องออกมามากเกินไปเนี่ยผมว่าเสียงมันจะเป็นแบบนี้ฮะแล้วมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ผมขอทิ้งโหมดการขับขี่ของคันนี้ไว้ที่ normal หรือ eco ดีกว่าครับเพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยดีมากๆเฉลี่ยอยู่ที่ 23.3 โลลิตรและไม่ต้องมานั่งชาร์จแบบรถเยอรมันด้วยทัศนวิสัยของคันนี้ก็ดีแถมยังมีกล้อง360องศามาด้วยแต่ผมว่าฝั่งกล้องมองหลังเนี่ยยังไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวลองลงไปเช็ดดีกว่าครับผมขอที่เช็ดเลนหน่อยครับตากล้องโอเคฮะก็ยังไม่ชัดนี่เพราะว่า Toyota เขาทำได้แค่นี้แหละครับ
ถ้าต้องรับรองแขกผู้ใหญ่คนสำคัญเจ้า ES เนี่ยเหมาะที่สุดเลยครับอย่างที่บอกไปตอนต้นพื้นที่โดยสารกว้างที่สุดนั่งสบายที่สุดแถมประตูยังเปิดออกกว้างมากอีกด้วยและการรับรองผู้โดยสารของคันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหลังปรับไฟฟ้าที่สามารถเอนได้ แล้วก็ม่านทั้งด้านข้างและด้านหลังเนี่ยก็มีมาให้ด้วยที่ชาร์จไฟช่องเนี่ยก็เหลือเฟือมากๆแถมการควบคุมแอร์หลังเนี่ยก็ยังปรับอุณหภูมิแยกได้ด้วยครับและถ้าคุณขี้เกียจสื่อสารกับโชเฟอร์เนี่ยคุณก็ยังสามารถควบคุม Entertainment จากด้านหลังได้เหมือนกันผ่านปุ่มตรงนี้นะครับผมโดยรวมแล้วหลังจากที่ใช้งานระบบเรดาร์ของ Lexus แล้วเนี่ยถือว่าใช้งานดีและอุ่นใจมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็น Pre-Collision System ถ้าผู้ขับขี่เหยียบเบรกไว้อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมแรงเบรกให้ครับแต่ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆเขาก็จะเบรกให้อัตโนมัติเลยส่วน Lane Change Assist เนี่ยก็ช่วยแต่งพวงมาลัยให้คุณอยู่ในเลนได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวก่อนออกจากเลนเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนืดมือและพยายามดึงกลับเข้าเลนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนเลนก็อย่าลืมเปิดไฟกันด้วยและที่สะดวกที่สุดเลยเนี่ยก็คือ Adaptive Cruise Control ครับหรือระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตัวนี้เนี่ยก็จะเร่งเบรกตามคันหน้าให้ตามความเร็วที่เราเซตไว้นะครับผมสรุปนะครับ Lexus ES คันนี้ราคาไม่กระโดดออกจากเซกเมนต์แล้วสำหรับ3.6 ล้านคุณได้รถที่ทั้งกว้างใหญ่นั่งสบายมากๆออปชั่นครบและไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนแต่คุณก็ต้องไปรับปัญหาหลักๆจากรถญี่ปุ่นเหมือนกันอย่างเช่น Entertainment ที่ใช้งานยากและวัสดุที่ต้องแชร์คุณภาพกับรถตลาดเอางี้นะครับลองนึกสภาพดูระหว่างซูชิกับขาหมูเยอรมันคือมันก็อร่อยกันคนละแบบแหละครับเพราะว่ามันมาจากคนละวัฒนธรรมแต่ว่าการที่ซูชิรถเข็นคำละ20 บาทเนี่ยมีอยู่เต็มถนนไปหมดมันไม่ได้แปลว่าเราจะเอาซูชิเนี่ยมาทำคำละ400 บาทและให้มันอร่อยไม่ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอขอบคุณ Lexus Bangkok มากเลยนะครับที่สนับสนุนรถ Lexus ให้เรารีวิวในวันนี้ถ้าคุณไม่ชอบรีวิวนี้เนี่ยกด dislike ให้เรา2 ทีนะครับแต่ถ้าชอบกดไลค์และ subscribe เพื่อรีวิวคุณภาพดีๆแบบนี้อีกเพียบสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ